นักโทษประหารด้วยการยิงเป้ารายแรกของประเทศไทยสิบเอกสวัสดิ์มหมัดนักโทษชายสิบเอกสวัสดิ์มหมัดเลขหมายประจำตัวช453คดีประทุษร้ายต่อพระบรมราชตระกูลกบฏนายสิบถูกตัดสินโดยศาลพิเศษมาตรา110ระบุว่าผู้ใดกระทำการประทุษร้ายต่อพระองค์หรือเสรีภาพของพระราชินีหรือรัชทายาทหรือต่อร่างกายหรือเสรีภาพของผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ต้องระวางโทษจำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุกตั้งแต่16ปีถึง20ปีถ้าการกระทำนั้นมีลักษณะอันน่าจะเป็นอันตรายแก่พระชนหรือชีวิตผู้กระทำต้องระวางโทษประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิตกบฏนายสิบเป็นการเคลื่อนไหวทางการเมืองที่เกิดขึ้นภายหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองพ.ศ. 2475ซึ่งก่อให้เกิดความไม่พอใจแก่หลายฝ่ายอันนำมาสู่การต่อต้านคณะผู้ดำเนินการและการต่อต้านต่อระบอบการเมืองการปกครองแบบใหม่หลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองมาสู่ระบอบประชาธิปไตยได้เพียงปีเศษในวันที่11ตุลาคมพศ2476ได้เกิดกบฏขึ้นเป็นครั้งแรกโดยมีนายพลเอกพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าบวรเดชกฤษฎากรอดีตเสนาบดีกระทรวงกลาโหมเป็นผู้นำผลของการก่อการในครั้งนี้ฝ่ายพระองค์เจ้าบวรเดชกฤษฎากรเป็นฝ่ายพ่ายแพ้และกลุ่มผู้ดำเนินการถูกปราบปรามอย่างรุนแรงจนในที่สุดพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงสละราชสมบัติซึ่งทั้งสองเหตุการณ์ดังกล่าวได้กระทบกระเทือนจิตใจของผู้ที่จงรักภักดีเป็นอย่างมากในที่สุดได้มีนายทหารชั้นประทวนกลุ่มหนึ่งได้คิดทำการปฏิวัติยึดอำนาจขึ้นมาอีกครั้งหวังคืนระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ถวายสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวการปฏิวัติครั้งนี้แตกต่างจากการปฏิวัติครั้งอื่นๆคือเป็นการดำเนินงานโดยนายทหารชั้นประทวนซึ่งไม่ว่าครั้งใดการปฏิวัติรัฐประหารในประเทศไทยนั้นผู้ที่เป็นแกนนำมักจะเป็นนายทหารชั้นผู้ใหญ่มียศตั้งแต่นายพันขึ้นไปแต่ในการปฏิวัติครั้งนี้เป็นการดำเนินงานของนายทหารระดับจ่านายสิบและพลทหารในระบบทหารของสังคมไทยนั้นนายทหารชั้นประทวนนับว่าเป็นคนกลุ่มใหญ่ของกองทัพนายทหารชั้นประทวนระดับนายสิบถึงจ่านายสิบจะกระจายกันอยู่ทุกกองพันทหารเป็นกลไกสำคัญของกองทัพรองจากนายทหารและมีจำนวนมากกว่านายทหารภารกิจและหน้าที่ของนายสิบหรือนายทหารชั้นประทวนเหล่านี้คือร่วมฝึกทหารใหม่ทำหน้าที่ผู้บังคับหมู่เวรเข้าเวรทำหน้าที่นายสิบเวรเป็นผู้ถือกุญแจคลังอาวุธและกระสุนของแต่ละกองร้อยดูแลทุกเรื่องราวในกองร้อยในปีพ.ศ. 2478นายทหารชั้นประทวนกลุ่มหนึ่งได้คบคิดกันจะยึดอำนาจด้วยวิธีการรุนแรงมีแผนที่จะสังหารบุคคลสำคัญในฝ่ายรัฐบาลหลายคนเช่นนายพันเอกหลวงพิบูลสงครามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งเป็นบุคคลที่คุมกำลังทหารและเป็นแม่ทัพที่ปราบกบฏบวรเดชจนย่อยยับนอกจากนั้นก็มีพันตำรวจเอกหลวงอดุลเดชจรัสอธิบดีกรมตำรวจพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตย์ทิพย์อาภาผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์พระองค์เจ้าวันไวยทยากรวรวรรณที่ปรึกษาสำนักนายกรัฐมนตรีสำหรับพันเอกพระยาพหลพยุหเสนาหัวหน้าคณะราษฎรเป็นบุคคลที่ทุกฝ่ายให้ความเคารพกลุ่มนายทหารชั้นประทวนไม่ได้คิดจะสังหารแต่จะจับไว้เป็นตัวประกันแต่ถ้าหากมีการขัดขืนก็จะจัดการอย่างเด็ดขาดรุนแรงที่สุดและจะยึดเอาตึกกระทรวงกลาโหมเป็นกองบัญชาการจากนั้นเมื่อยึดอำนาจได้แล้วจะถวายราชบัลลังก์คืนแด่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวสิบเอกสวัสดิ์มหมัด
เป็นนายทหารชั้นประทวนประจำกองพันทหารราบที่3แห่งกองทัพบกมีหลวงพรหมโยธีเป็นผู้บังคับกองพันได้ร่วมกับนายสิบทหารราบอีกจำนวนหนึ่งวางแผนก่อการปฏิวัติโดยมีแผนที่จะสังหารบุคคลสำคัญในฝ่ายรัฐบาลหลายคนโดยจะใช้นายสิบรถรบเป็นหัวหอกนำรถรบ3 คันเข้าสนับสนุนการบุกเข้ายึดวังปารุตซึ่งใช้เป็นทำเนียบรัฐบาลตามแผนการกำหนดให้ทุกคนนอนกองร้อยตั้งแต่ตอนเย็นของวันที่5 สิงหาคมพ.ศ. 2478เตรียมทหารลูกหมู่พร้อมอาวุธประจำกายและกระสุนที่มีอยู่ตามอัตราปกติเวลาตี 3ให้นำหมู่แยกย้ายกันไปควบคุมตัวผู้บังคับกองพันและนายทหารทุกคนที่บ้านพักและให้กระทำการอย่างเฉียบขาดหากนายทหารผู้ใดขัดขืนให้ใช้อาวุธสังหารได้ในทันทีเมื่อยึดกองพันได้แล้วให้นำหมู่ปืนกลหนักและหมวดเครื่องยิงลูกระเบิดไปสมทบกับหน่วยรถรบล้อมวังปารุตไว้แล้วบังคับให้บุคคลสำคัญทั้งฝ่ายทหารและการเมืองยอมมอบตัวแต่โดยดีหากมีการขัดขืนหรือต่อต้านก็จะใช้กำลังและอาวุธบุกเข้าวังปารุตในขั้นเด็ดขาดแต่สิ่งหนึ่งที่พวกนายสิบผู้ก่อการทั้งหมดไม่รู้ก็คือมีนายสิบรถรบคนหนึ่งได้นำเรื่องไปแจ้งให้พันตรีทวนวิชัยขัตถคะผู้บังคับบัญชาของตนทราบจึงมีการรายงานต่อไปถึงผู้บัญชาการทหารบกในทันทีหลวงพิบูลสงครามและคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่ได้สอนแผนโดยให้นายสิบรถรบเข้าสืบความลับและรายชื่อผู้ก่อการทั้งหมดต่อไปหลวงพิบูลสงครามมีคำสั่งลับไปยังผู้บังคับกองพันทหารราบที่2และ3ให้ลงมือจับนายสิบที่ต้องสงสัยในกองพันของตนในวันที่3 สิงหาคมพ.ศ. 2478เวลาเที่ยงตรงก่อนที่กลุ่มนายสิบจะลงมือยึดอำนาจ2 วันพันตรีหลวงประหารริปูราบได้สั่งการให้นายทหารทุกคนเตรียมรับมือและป้องกันตนเองในการปราบปรามนายสิบผู้ใต้บังคับบัญชาขั้นเด็ดขาดเหมือนกันเวลาเที่ยงครึ่งร้อยเอกบุตรวีรบุตรผู้บังคับกองร้อยที่2กองพันทหารราบที่2ได้เรียกประชุมทหารทั้งกองร้อยสั่งห้ามไม่ให้ขาดประชุมแม้แต่คนเดียวโดยร้อยเอกวุฒิได้ซุกปืนพกไว้ป้องกันตัว2 กระบอกที่กระเป๋ากางเกงซ้ายและขวามีนายทหารชั้นผู้บังคับหมวดจากกองร้อยและทหารยามเดินเกร่ไปมาอยู่หน้าห้องประชุมพอทุกคนเดินเข้าห้องไปหมดแล้วร้อยเอกวุฒิได้สั่งทหารยามด้วยเสียงเฉียบขาดยามบรรจุกระสุนพร้อมกับมีเสียงกระชากลูกเลื่อนขึ้นลำปืนในทันทีจากนั้น10 โทแพ้วแสงส่งสูงได้ยืนขึ้นพอ10 โทแพ้วลุกขึ้นยืนร้อยเอกวุฒิได้กล่าวขึ้นด้วยเสียงสั่นนิดๆว่ารัฐมนตรีกลาโหมสั่งให้จับลื้อฐานกบฏจากนั้นก็มีการจับกุม10 เอกถมเกตอัมไพ10 เอกเท้งแซ่ซิม10 เอกตะเข็บสายสุวรรณ10 โทหม่อมหลวงทวีวงศ์วัชรีวงศ์แล้วนำตัวทั้งหมดไปกระทรวงกลาโหมเพื่อสมทบกับนาย10 กองร้อยอื่นที่โดนแผนการเดียวกันนี้จับกุมตัวเหมือนกันรวมทั้ง10 เอกสวัสดิ์มหมัดด้วยซึ่งการจู่โจมเข้าจับกุมในครั้งนี้ทุกคนไม่ทันรู้ตัวจึงไม่มีการต่อสู้ทุกคนยอมจำนนแต่โดยดีมีผู้ถูกจับเป็นนายทหารชั้นประทวน22 นายและพลเรือน1 คนคือจ่านายสิบสวัสดิ์ภักดีจ่านายสิบริ้วรัตนกุลจ่านายสิบแฉ่งฉลาดรบจ่านายสิบสาครภูมิทัศน์10 เอกสวัสดิ์มหมัด10 เอกถมเกตอัมไพ10 เอกเท้งแซ่ซิม10 เอกตะเข็บสายสุวรรณ10 เอกสวัสดิ์ดิษยบุตร10 เอกเกิดสีเขียว10 เอกเข็มเฉลยทิศ10 เอกแช่มบัวปลื้ม10 เอกกวยสินทวงศ์10 โทเลียบขหินทพงศ์10 โทหม่อมหลวงทวีวงศ์วัชรีวงศ์10 โทชื้นชเอมพันธ์10 โทปลอดปุ้มวัน10 โทศาสตร์โคชกุล10 โทแพ้วแสงส่งสูง10 โทเหมือนพงเผือกพลทหารจินดาพันเอี่ยมพลทหารฮกเซ้งและนายนุ่มณพัทลุงในการพิจารณาคดีนี้ได้มีการจัดตั้งศาลพิเศษโดยมีคณะกรรมการ7 คนคือพันเอกพระยาอภัยสงคราม
พันโทพระยาวิชัยยุทธเดชาคณีพันโทหลวงเกรียงศักดิ์พิชิตพันโทหลวงรณสิทธิพิชัยพันโทหลวงเสรีเรืองฤทธิ์ร้อยเอกหิรันปัทมานนท์และนายเสงี่ยมกาญจนาเสถียรตอนนั้นผู้ถูกจับกุมทั้งหมดต่างคิดว่าตนเองคงถูกตัดสินเพียงไม่กี่ปีเพราะยังมีนายร้อยนายพันอีกหลายคนที่ติดอยู่ในเรือนจำบางขวางคราวพ่ายศึกบวรเดชพวกนั้นยังอยู่กันได้พวกตนก็ต้องอยู่ได้เช่นกันแต่ความจริงนั้นคำพิพากษาของศาลพิเศษได้เขียนไว้เรียบร้อยแล้วแต่เนื่องจากศาลพิเศษถูกจัดตั้งขึ้นและอยู่ภายใต้พระปรมาภิไธยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเช่นเดียวกับศาลธรรมดาจึงต้องดำเนินขั้นตอนตามวิธีของกระบวนการยุติธรรมให้ทุกคนเห็นวันที่3 กันยายน พ.ศ. 2478 เวลา 10 โมงเช้าหลังถูกจับกุม1 เดือนเต็มศาลได้อ่านคำพิพากษาจำเลยทั้งหมดให้จำคุกตลอดชีวิตจำเลย8 คนคือจ่านาย10 สาครภูมิทัศน์10 เอกเข็มเฉลยทิศ10 เอกถมเกตอัมภัย10 เอกเทงแซ่ซิม10 เอกกวยสินทุวงศ์10 โทแพ้วแสงส่งสูง10 โทศาสตร์โคชกุลและ10 โทหม่อมหลวงทวีวงศ์วัชรีวงศ์จำคุก20 ปี3 คนคือ10 เอกแช่มบัวปลื้ม10 เอกตะเข็บสายสุวรรณ10 โทเลียบขหินทพงศ์จำคุก16 ปีคนเดียวคือนายนุ่มณพัทลุงส่วนคนอื่นๆนั้นยกฟ้องพ้นข้อกล่าวหายกเว้น10 เอกสวัสดิ์มหมัดที่ปฏิเสธตลอดข้อหาศาลจึงตัดสินให้ประหารชีวิตนักโทษชายสวัสดิ์มหมัดได้เขียนฎีกาทูลเกล้าตามแบบที่เรือนจำนำมาให้แต่เขาเขียนแบบสั้นๆอย่างคนปลงตกแล้วเซ็นชื่อส่งให้เจ้าหน้าที่ไปตามขั้นตอนนักโทษชายสวัสดิ์พูดกับพัสดีว่าอีก48 ชั่วโมงฎีกานี้ก็ไม่ตกมาต่อให้อีก7 วันก็ไม่ตกผมเตรียมตัวให้ยิงเป้าแล้วพระยาอาชญาจักรผู้บัญชาการเรือนจำกลางบางขวางรีบนำเสนอฎีกาฉบับนี้ขึ้นไปอย่างเร่งด่วนในช่วงเวลานั้นประมวลวิธีพิจารณาความอาญาเพิ่งประกาศใช้เป็นปีแรกสาระสำคัญข้อหนึ่งในกฎหมายฉบับนี้คือเปลี่ยนแปลงวิธีประหารชีวิตด้วยดาบมาเป็นยิงเป้าให้ตายนักโทษชายสวัสดิ์จึงเป็นนักโทษประหารคนแรกที่จะต้องถูกประหารด้วยการยิงเป้าตามกฎหมายใหม่แต่ในขณะนั้นกรมราชทัณฑ์ยังไม่พร้อมทั้งสถานที่อาวุธและเพชฌฆาตที่จะทำหน้าที่ยิงเป้าจึงมีการหารือกันเพื่อหาสถานที่ประหารและผู้ทำหน้าที่เพชฌฆาตในที่สุดก็ได้กำหนดสถานที่ประหารคือป้อมพระจุลจอมเกล้าซึ่งอยู่หัวแหลมฟ้าผ่าหน้าเมืองสมุทรปราการเนื่องจากเป็นสถานที่สงบห่างไกลผู้คนและมีพื้นที่กว้างขวางโดยให้ทุกอย่างเป็นความลับที่สุดไม่ให้ข่าวการประหารรั่วไหลและในขณะนั้นรัฐบาลก็คุมสื่อไว้ได้ทั้งหมดข่าวทุกอย่างที่จะตีพิมพ์จะต้องผ่านการตรวจสอบจากรัฐบาลก่อนทั้งสิ้นนักโทษชายสวัสดิ์มีญาติเป็นผู้คุมอยู่ที่บางขวางคนหนึ่งมีศักดิ์เป็นพี่ชายแต่ไม่ได้แสดงตัวให้ใครรู้เพราะเกรงว่าจะเป็นอันตรายญาติคนนี้เป็นผู้คอยส่งข่าวให้กับครอบครัวนักโทษชายสวัสดิ์ซึ่งอยู่แถวสุเหร่ามหานาคทราบเมื่อครอบครัวนักโทษชายสวัสดิ์ทราบว่าต้องโดนประหารแน่นอนแล้วเมียของนักโทษชายสวัสดิ์จึงอุ้มลูกที่ยังไม่หย่านมไปขอเฝ้าพระองค์เจ้าอาทิตย์ทิพย์พาภาประธานผู้สำเร็จราชการที่วังประกายรัฐใกล้สถานีรถไฟสามเสนโดยบอกกับตำรวจที่เป็นยามประตูว่าฉันมาขอชีวิตให้ผัวยอมทุกอย่างจะเนรเทศหรือส่งไปติดคุกที่ไหนก็ยินดีขอแต่ชีวิตไว้แล้วกันพระองค์เจ้าอาทิตย์ไม่ยอมให้เข้าเฝ้าโดยฝากบอกมาว่าไม่สามารถช่วยเหลืออะไรได้ทุกสิ่งต้องดำเนินไปตามกฎหมายภรรยาของนักโทษชายสวัสดิ์อุ้มลูกยืนร้องไห้หน้าประตูวังอยู่นานจนในที่สุดหม่อมกอกแก้วอาภากรชายาพระองค์เจ้าอาทิตย์ได้ออกมาพบที่หน้าประตูแต่เห็นแล้วก็พูดอะไรไม่ออกและช่วยอะไรไม่ได้จึงควักเงินจากกระเป๋ายื่นส่งให้200 บาทและพูดว่าให้เด็กแล้วกลับเข้าวังไปเมียของนักโทษชายสวัสดิ์จึงอุ้มลูกกลับไปด้วยความผิดหวัง
สำหรับเพชฌฆาตที่จะทำหน้าที่ประหารนั้นในครั้งแรกมีผู้เสนอให้ทหารเป็นฝ่ายทำหน้าที่แต่ทหารค้านว่าศาลพิเศษไม่ใช่ศาลทหารจึงให้ทหารทำหน้าที่นี้ไม่ได้หลวงอดุลเดชจรัสผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจจึงตัดสินใจให้ตำรวจเป็นผู้ทำหน้าที่เพชฌฆาตในการยิงเป้าครั้งนี้แต่กรมราชทัณฑ์จะต้องรีบสร้างแดนประหารขึ้นที่บางขวางโดยเร็วและหาตัวเพชฌฆาตไว้จะให้ตำรวจยิงเป้าให้ครั้งนี้ครั้งเดียวเท่านั้นตำรวจผู้ถูกเลือกให้เป็นเพชฌฆาตยิงเป้าคนแรกมีชื่อว่าจ่านาย10ตำรวจทิพย์มียศภายหลังได้โอนตัวมากรมราชทัณฑ์และทำหน้าที่เพชฌฆาตยิงเป้านักโทษอีกหลายสิบรายวันที่11กันยายนพศ2478เวลาประมาณ5 ทุ่มครึ่งเรือยนต์เร็วลำหนึ่งก็แล่นเข้ามาจอดที่ท่าน้ำหน้าเรือนจำกลางบางขวางเสียงฝีเท้าของคนหลายคนดังขึ้นที่ทางเดินของตึกขังแดนหนึ่งแม้จะพยายามเดินให้เบาที่สุดแต่เป็นช่วงดึกมากแล้วทำให้เสียงเดินปลุกนักโทษที่ถูกขังอยู่ชั้นล่างให้ตื่นกันหมดนักโทษหลายคนลุกยืนเกาะลุกกลงเพื่อดูเหตุการณ์เพราะไม่รู้ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นพระยาอาชญาจักรผู้บัญชาการเรือนจำเดินนำหน้าเจ้าหน้าที่ไปหยุดที่หน้าห้องของนักโทษชายสวัสดิ์ซึ่งกำลังงัวเงียและร้องถามขึ้นมาว่าใครทำไมแต่ไม่มีใครตอบเจ้าหน้าที่นายหนึ่งไขกุญแจห้องนักโทษชายสวัสดิ์จึงเอ่ยว่าอ๋อถึงเวลาแล้วจะเอาตัวผมไปฆ่าหรือแล้วผู้คุมก็สวมกุญแจมือให้และเข้าประคองปีกซ้ายขวาแต่นักโทษชายสวัสดิ์พูดว่าผมไม่หนีอย่ารัดแขนผมรู้ดีเวลาของผมมาถึงแล้วเมื่อออกจากห้องนักโทษชายสวัสดิ์ก็ขออนุญาตล่ำลาเพื่อนนักโทษทุกห้องแล้วก็ถูกนำตัวออกไปขึ้นเรือมุ่งหน้าสู่ป้อมพระจุลจอมเกล้าประมาณตี 4เศษเรือได้แล่นเข้าเทียบท่าที่ป้อมพระจุลจอมนักโทษชายสวัสดิ์ถูกคุมตัวไปยังมุมป้อมด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้เกือบปลายสุดเขื่อนริมทะเลมีแพทย์ผู้พิพากษาตำรวจรออยู่ก่อนแล้วมีตะเกียงโคมให้แสงสว่างริบหรี่อยู่เพียงดวงเดียวนักโทษชายสวัสดิ์ขออนุญาตอาบน้ำชำระกายและละหมาดเป็นครั้งสุดท้ายจากนั้นได้นำอาหารมื้อสุดท้ายมาให้แต่เขาไม่แตะต้องอาหารแต่อย่างใดเขาเขียนจดหมาย3 ฉบับฉบับแรกเขียนถึงเมียฉบับที่2เขียนถึงลูกโดยบอกให้ลูกอ่านจดหมายได้ตอนโตฉบับสุดท้ายเขียนถึงรัฐบาลซึ่งเขาได้เขียนประณามรัฐบาลที่กระทำการอย่างรุนแรงต่อประชาชนและใช้อำนาจบาดใหญ่ในการบริหารแผ่นดินเขาฝากจดหมายไว้กับเจ้าหน้าที่ให้จัดการส่งให้ซึ่งจดหมายของลูกเมียเจ้าหน้าที่ได้จัดการให้เรียบร้อยแต่จดหมายประณามรัฐบาลนั้นเจ้าหน้าที่ไม่กล้าส่งให้พอฟ้าเริ่มสางเพชฌฆาตเดินเข้ามาสุดตัวลงกราบขอขมานักโทษประหารแล้วเจ้าหน้าที่อีก2 นายก็นำตัวนักโทษชายสวัสดิ์ไปที่หลักประหารซึ่งนักโทษชายสวัสดิ์เดินได้ด้วยตัวเองสมชายชาติทหารเมื่อไปถึงหลักได้ผูกมัดแขนทั้ง2 ข้างกับหลักประหารโดยหันหน้าเข้าหลักเจ้าหน้าที่เอาผ้าผูกตาแล้วเอาฉากซึ่งมีเป้าตาวัวปิดกันด้านหลังเพื่อไม่ให้เพชฌฆาตมองเห็นตัวนักโทษโดยกำหนดจุดกลางเป้าตาวัวให้ตรงกับหัวใจเพชฌฆาตกระชากลูกเลื่อนปืนกลมือแบล็กมันส่งกระสุนเข้ารังเพลิงเมื่อผู้อำนวยการประหารส่งสัญญาณให้ยิงกระสุนได้ลั่นออกไปจำนวน1 ชุดร่างของนักโทษชายสวัสดิ์สะดุ้งขึ้นแล้วทรุดลงสิ้นใจตายในทันทีเมื่อเวลา 6:17 นาทีเพชฌฆาตได้หันหลังกลับแล้วเดินออกไปโดยไม่หันมาดูอีกเลยหลังการประหารเสร็จสิ้นศพของนักโทษชายสวัสดิ์ได้ถูกห่อด้วยเสื่อกระจูดเก่าๆทิ้งไว้จนเย็นวันที่12กันยายนพศ2478ญาติจึงนำโลงศพมาบรรจุท่ามกลางสายฝนที่ตกหนักนำกลับไปฝังตามประเพณียังสุสานอิสลามที่สุเหร่ามหานาคท่ามกลางญาติพี่น้องจำนวนมาก